พอมันพูดถึงเรื่องราวในคุกตัวละครทุกตัวมันจะมีความผิดแล้วก็มีความลับต่างๆหนูแบบต้องเคลียร์ว่าเนี่ยไม่ใช่เมเบิลต้องเป็นเบลที่ไม่ใช่แป้งมันไม่ใช่ตัวตนหนูเลยสักอย่างบทมันมาดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากอวยกันไปอวยกันมาจริงๆโปรเจกต์นี้ตั้งต้นจากตัวเขาเลยถ้าจะพูดจริงแล้วเพราะว่าเอาจริงๆใหม่แค่จ้างเขามาเขียนบทอะค่ะคนเนี้ยใช่ผมก็เป็นแค่เขียนบทตามสไตล์เขาแค่นั้นเองแต่ว่าความเข้มข้นต่างๆก็คือผมก็วางเส้นเรื่องไว้ชัดเจนละแต่ละอย่างเวลาเขามาหน้าเซตเขาก็จะรู้สึกว่าในแง่การแสดงอ่ะเขาสามารถแบบเหมือนแอดบางอย่างเพิ่มเข้าไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างที่เขาเสนอไปส่วนใหญ่เขาเวิร์กหมดเลยอะไรเงี้ยอวยสุดๆคือบทมันมาดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากอวยกันไปอวยกันมาบทมันเข้มแล้วแต่ลองดูการแสดงของเด็กเราค่ะเข้มข้นมากไปไหนอะเอาเลยบอกว่าเข้าไม่ได้ไงไม่ได้เพียงแมงปอกลับไปเฮ้ยเอาเฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องหนูแบบต้องเคลียร์ว่าเนี่ยไม่ใช่เมเบิลก็ซึ่งทำให้หนูแบบต้องนั่งต้องแบบเหมือนต้องมีสมาธิมากๆแล้วหนูต้องไม่คิดอะไรที่เกี่ยวกับเมเบิลไม่คิดอะไรที่แบบสมมติว่าหนูมีเพื่อนอย่างเช่นมีน้องๆในกองทุกคนที่หนูรู้จักหนูจะต้องแบบตัดทุกอย่างก่อนเข้าซีนมันก็เลยทำให้หนูแบบทำอารมณ์ก่อนเข้าซีนค่อนข้างนานซึ่งแบบเป็นที่โจทย์จันในเรื่องในนี้ในกองว่าเมเบิลทำอารมณ์อยู่ หนูแบบรู้เลยว่าแบบตอนคิวที่แล้วไม่ค่อยรีแลกซ์หนูเครียดใช่ตึงเลยเราไม่ต้องไปแบบตั้งใจมากเลยพยายามแบบตั้งตัวให้แบบนี้ว่างๆก็เดินอยู่ในคุกเนี่ยเดินไปดูห้องขังเราให้เราชินให้เรารู้สึกว่าที่นี่แบบเราอยู่ที่มาปี2 ปีรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนการทำอารมณ์ซีนไหนที่ยากที่สุดสำหรับหนูอะซีนโมโหเพราะว่าแบบมันต้องโมโหอะเหมือนมันต้องหายใจแรงแล้วมันจะต้องแบบโกรธจริงๆอะแล้วแบบบางครั้งเวลาเราเล่นซีนโมโหมันถึงยังนะอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยถ้าเทียบว่าซีนโมโหกับซีนแบบอารมณ์ที่เศร้าอะหนูรู้สึกซีนโมโหยากกว่ามันต้องแบบโมโหทำเข้าฉากของเบลคือสำหรับหนูมันคือการที่ต้องเป็นเบลที่ไม่ใช่แป้งอันนี้ยากอยู่ค่ะแบบไม่ว่าจะเป็นท่าเดินอะไรอย่างเงี้ยบางทีหนูจะแบบติดความเป็นตัวเองอยู่บ้างส่วนดราม่าก็ถือว่าต้องเตรียมตัวนิดนึงค่ะถึงหนูจะในเรื่องจะร้องไห้บ่อยแต่ว่าแต่ละการร้องไห้มันก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็มีสาเหตุที่แตกต่างกันแล้วก็ทุกครั้งมันก็เหมือนเป็นการชาเลนจ์ตัวเองลุ้นกับตัวเองตลอดจะทำได้ไหมนะบางทีมันก็กังวลนะคะแบบฉันจะร้องออกไหมนะจะมาไหมนะแล้วถ้ามันไม่มาจะทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เต็มที่กับมันแล้วก็สุดท้ายก็คิดว่าทำได้อย่างเต็มที่ค่ะพอดีเจอเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยอะแต่โอเคละงานไวผ่านที่เดียวผ่านไปดิดี้กับแองจี้ก็คือคนละคาแรคเตอร์แล้วก็คนละแบบขั้วโลกกันเลยค่ะก็คือหนูอะเป็นคนที่introvert แต่ว่าดีดี้เขาเป็นคนที่แบบ extrovert แล้วก็เอาแต่ใจมันไม่ใช่ตัวตนหนูเลยสักอย่างหนูต้องหาจุดเชื่อมโยงระหว่างดีดี้กับหนูเพื่อเราจะได้เข้ากันได้พี่ใหม่เขาก็แนะนำว่าให้เราอะลองหาในสิ่งที่แบบเราชอบเหมือนกันคือหนูอะเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแล้วดีดี้เขาเป็นคนที่ห่วงสวยก็เลยเอาจุดนั้นมาเชื่อมโยงกันเพื่อที่จะให้แบบเรามีอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ากันได้เอาของมึงมาขายในที่ของพวกกูเพราะงั้น50-50เนาะ คือดีดี้เป็นคนแบบแรงๆอะค่ะทุกคนเป็นคนจีนแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบแกล้งคนอื่นเอาแต่ใจคือนิสัยไม่ดีเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือนางมีความน่ารักในตัวไม่ได้แบบว่าร้ายจนถึงแบบให้ทุกคนแบบเกลียดอะไรขนาดนั้นค่ะคือจะมีความที่แบบชอบแกล้งแต่ก็มีความน่ารักในตัวด้วยในตัวละครพอดบอกเลยว่ามีปมครับทุกคนคือด้วยความที่พอดเขาเป็นคนที่จริงไม่ได้อยากมาทำในตรงนี้ครับผู้คุมคือเหมือนเขาก็ไปเป็นฝึกงานแล้วก็แบบคือเขาเป็นคนตรงๆคือแบบเขาเห็นตรงไหนผิดเขาก็รายงานไปตามที่แบบเห็นว่ามันผิดจนทำให้คนอื่นไม่พอใจก็เลยแบบเหมือนอยู่กับคนอื่นไม่ค่อยได้พ่อแม่ก็เลยแบบไปที่ไหนไปฝึกงานที่ไหนก็แบบเหมือนไปไม่รอดงั้นไปฝึกกับพ่อแล้วกันแต่ลึกๆจริงๆของพอดก็คือไม่ได้อยากทำครับทุกคนแล้วพอ
เข้าไปอีกยิ่งเจอปัญหาเกี่ยวกับพ่ออีกโหยิ่งไปกันใหญ่เลยครับทุกคนเราพอก็ไม่รู้ว่าควรทำยังไงอะไรแบบนี้ครับพ่อครับไหนพ่อบอกว่าผู้คุมชายต้องมีผู้คุมหญิงอยู่ด้วยตลอดเวลาไงครับแล้วนี่มันอะไรคือแต่ละ EP เนี่ยมันก็จะมีคือพอมันพูดถึงเรื่องราวในคุกนะครับมันก็จะตัวละครทุกตัวมันจะมีความผิดแล้วก็มีความลับต่างๆที่มันถูกซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็มันจะค่อยๆเผยออกมาในแต่ละ EP ครับอย่างป้าพรเนี่ยป้าพรก็จะมีความลับบางอย่างของตัวเขาอยู่แล้วก็อย่างพี่นุ่นดาวก็จะมีความลับที่ใหญ่มากๆที่จะส่งผลต่อเรื่องด้วยในขณะเดียวกันว่าบางครั้งเนี่ยความน่าติดตามมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อบางทีความลับเหล่านี้มันไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ควรจะได้รับรู้ข้อมูลนี้และเขาก็จะใช้ความลับนี้ในการแบบเหมือนทำร้ายคนอื่นได้แล้วสุดท้ายมันก็ได้เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความแบบมีอำนาจแย่งชิงข้อมูลแล้วก็แย่งชิงแบบความรักอะครับทุกๆอย่างมันรวมกันโดยมีจุดที่ร้อยเรียงกันคือความลับเหล่านี้แหละใช้ความลับเหล่านี้เป็นอาวุธในการเล่นงานคนก็ถ้าแต่ต้องตัวเบลอะเงินสักบาทจากเราดีๆก็จะไม่ได้ส่วนแผนเงินกู้อันเนี้ยเราก็จะเอาไปดีลกับคนอื่นแทนลองคิดดูแล้วกันนะก็คาแรคเตอร์เก๋ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบโซเซสสดใสเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนเขาก็มีเรื่องราวแบ็คกราวด์ของเขาที่จริงๆแล้วเก๋เป็นคนที่ค่อนข้างน่าสงสารมากๆเลยอยู่ดีมันจะดราม่ามันก็ดราม่ามากๆเลยต้องพยายามหาตรงกลางเก๋ให้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอีตัวละครเนี้ยมันเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ยค่ะก็ในเรื่องราวทั้งหมด8 EP อ่ะก็จะเขาเรียกว่าอารมณ์เก๋มันก็จะสวิงขึ้นสวิงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันทำไมจะไม่ได้พี่เป็นหัวหน้านะก็เรื่องนี้พอดเขาก็ไปคุยกับพอเองสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราสึกว่าคาแรคเตอร์ดาวเนี่ยดูมีความซับซ้อนมีทั้งแบบความโหดแต่ขณะเดียวกันก็มีความห่วงใยกับน้องตัวเองแบบแก๊ง 3D อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นนักเลงแต่ก็มีคุณธรรมหน่อยๆแต่ก็โหดเรารู้สึกว่าคาแรคเตอร์นี้น่าสนใจก็เลยสนใจค่ะก็คือแก๊งของหนูนะคะมีพี่ดาวพี่เดือนนะคะเป็นแก๊งที่อบอุ่นมากรู้สึกว่าเราเป็น number 1ของเขานะคะในแก๊งที่ดีบทที่ยากคือการบาลานซ์ความเป็นตัวตนของแคลร์กับคนอื่นในคุกกับการเป็นตัวตนของแคลร์กับป้าพรหนูต้องบาลานซ์ให้ดีเพราะแบบหนูอยู่กับป้าพรคือป้าพรคือเซฟโซนของเราในคุกเลยอะไรเงี้ยแต่แบบพอเราอยู่กับคนอื่นคือเราไม่เชื่อใจใครเลยแม้ไม่มีใครที่เราเชื่อใจเลยยกเว้นป้าพรมันก็เลยเหมือนแบบหนูจะต้องบาลานซ์ตัวละครไม่ให้แบบว่าอุ้ยอันเนี้ยอย่างดุเลยแต่อีกอันนึงอย่างซอฟเลยแล้วเหมือนแบบเราเหมือนอาจจะเป็นคนโดย2บุคลิกอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ต้องแบบบาลานซ์ตัวละครให้ดีตอนแรกที่หนูมาที่นี่นะก็มีแต่ป้านี่แหละที่ดูแลหนูสอนหนูปลูกต้นไม้ด้วยนะแล้วตอนนี้ปลูกเก่งยังลูกทำไมหนูเรียนไม่ต่อเนื่องครูหนูขี้ลืมในเรื่องนี้ก็คือบทเขาเป็นแบบว่าเป็นคนสูงอายุที่ใจดีแล้วบังเอิญที่ต้องมาอยู่ตรงนี้ไม่สบายบ้างร้านแชร์ดูแลบ้างอะไรเงี้ยคอยดูแลกันอยู่ในเรื่องนะคะคนตอบคำถามนะคะว่ามีกี่คิวที่เบลไม่ร้องไห้จะถามว่าเบลร้องกี่คิวไว้แล้วมันน่าจะนับยากไปค่ะหนูทั้งน้ำมูกน้ำตาไหลใส่เสื้อผ้าแล้วค่ะ